วัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนสู่ช่อง Lady ฝน Channel หรืออีกช่องทางหนึ่งคือ FT Gamer Cafe นะคะ วันนี้พี่มีกิจกรรมดีๆมาให้น้องๆร่วมสนุกกันที่อย่างกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกด Subscribe นะคะ แค่นี้น้องๆก็มีสิทธิ์ร่วมลุ้นรับปุ่มช่วยยิงฟรี กติกาง่ายๆค่ะเพียงน้องๆแคปชั่นหน้าจอที่น้องๆแชร์ไปนะคะแล้วมาโพสที่ใต้โพสต์นี้พร้อมแคปชั่นโดนเกี่ยวกับวันวาเลนไทน์นะคะแค่นี้น้องๆก็มีสิทธิ์ได้รับปุ่มช่วยยิงทันทีจากทางเพจประกาศผลวันที่ 14 กุมภาเวลา 1 ทุ่มตรงนะคะทางเพจ FT Gamer Cafe เท่านั้นนะคะพี่ขอสงวนสิทธิ์เฉพาะคนที่อยู่ในไลฟ์สด FT Gamer Cafe เท่านั้นนะคะใครไม่อยู่ถือว่าสละสิทธิ์นะคะวันนี้ไปก่อนนะคะขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะจ๊ะบ๊ายบาย